เดี๋ยวเรารอโอ้ยตายแล้ววัยนี้ เต่าติ้งไม่ยอมติ้งไหนขอซาวญี่ปุ่นหน่อยครับปกติตอนอยู่ญี่ปุ่นผมชอบทางครัวทำครัวหรือพังครัวพี่คุยอะไรคุยคนเดียวไงอันนี้เราก็ไปล้างมือมาแล้วเรียบร้อยสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้ดูเป็นงานเป็นการมากเลยเพราะว่ามาเยี่ยมบริษัทน้องพรนะครับเขาให้ผลิตภัณฑ์มาเราก็จะต้องมาดูซะหน่อยว่าที่ออฟฟิศก็เป็นยังไงบ้างก็เลยจะมาทำเมนูที่แบบสามารถทำกินได้ในออฟฟิศแบบง่ายๆนะฮัลโหลว่าไงจ๊ะมีอะไรบ้างใครจะขนเตาแก๊สแบบเป็นถังๆไปมันก็คงไม่ใช่ที่เนาะและบางพื้นที่บางทีมันอาจจะกลายเป็นว่าเป็นกฎข้อห้ามนะสำหรับในการใช้ไฟอยู่ไหมคะอยู่โอเคเมนูเดี๋ยวบอกตอนท้ายแต่ตอนเริ่มต้นวัตถุดิบหลักของเราใช้เป็นปลาสลิดมีหอมแดงนะครับแล้วก็ผักชีฝรั่งพริกซอยเล็กน้อยมะนาวข้าวคั่วอันนี้อะไรวะน้ำตาลแล้วก็พริกป่นจุดเริ่มต้นของการทำคือมันขาดน้ำปลาไม่ได้น้ำปลาโคตรมินิไซส์ห้ามโชว์โฆษณาด้วยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ยังไม่มีโฆษณาเลยครับแต่ของอันเนี้ยนี่คือน้ำปลาแต่ของอันเนี้ยเราโฆษณาได้เลยครับโชว์ป้ายเลยครับ เพราะว่าเพื่อนกันซอสหลักที่เราใช้นะมันก็จะมีปลาร้านะครับปลาร้าแล้วก็น้ำมะแขมจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องเริ่มทำคือทำให้ปลาสุกก่อนนะปลาสลิดมีคุณประโยชน์คือเขาบอกว่าไขมันมันเนี่ยเป็นไขมันดีนะแล้วก็มีโปรตีนที่ดีกับร่างกายแล้วก็เป็นเนื้อปลาชนิดที่ทำให้เกิดปัญหากับร่างกายน้อยที่สุดนะในบรรดาเขาเรียกปลาน้ำจืดจะได้ยินกันบ่อยๆว่าปลาที่มีคุณค่าสำหรับร่างกายเราจะเป็นปลาทะเลแต่ใช่ว่าปลาน้ำจืดจะไม่มีแต่ที่แน่ๆอร่อยก็เราจะเอาเข้าไปปิ้งตอนนี้นะครับก็มือเนี่ยล้างมาแล้วเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ผู้ชายด้วยไม่มีอะไรให้เสด็จเอาไปปิ้งก่อนนะครับเดี๋ยวเรารอโอ้ยตายแล้ววัยนี้แม่เจ้ายังไงวะแล้วก็เราก็จะใช้ความร้อนทั้งบนและล่างเนาะไปเทคทู เพราะลืมบั้ง คือถ้าไม่บั้งเนี่ยเนื้อมันจะข้างในไม่ค่อยสุกนะฉะนั้นก็เราก็ต้องบั้งมันนิดนึงเอานะเทคทู เต่าติ้งไม่ยอมติ้งเราก็เลยต้องใช้ความคิดแบบติ้งหน่อยว่าเราจะทำยังไงในเมื่อกระทะรออยู่แล้วสำหรับในการคุกกิ้งเราก็เลยใช้วิธีทอดปลาอย่าเรียกว่าทอดสิวะเรียกว่าย่างเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปก็แบบครัวฝรั่งครับเนื้ออะไรก็ย่างได้แต่เขาไม่ได้ย่างด้วยเตาก็ย่างด้วยกระทะแบบนี้อันนี้ได้แต่แม่งสุดยอดตรงไหนรู้ไหมฮะปลาสลิดเพิ่งรู้เหมือนกันนะเวลาทอดไม่ต้องใส่น้ำมันเลยมันมีน้ำมันออกมาด้วยอันนี้พี่อาร์มมาช่วยแล่ปลาแบบญี่ปุ่นไหนขอซาวญี่ปุ่นหน่อยครับปกติตอนอยู่ญี่ปุ่นผมชอบทางครัวทำครัวหรือพังครัวเอาพี่เชื้อจีนอยู่พ่อใช้แส้เหรอฮะแม่เป็นอะไรใช้โซ่อันนี้คือเพื่อความรวดเร็วในการที่เราจะได้เนื้อปลามาแล้วจะมาทำพี่คุยอะไรคุยคนเดียวไงถ้าไม่บ้างถ้าไม่บ้างก็กลายเป็นยามครับเพราะว่าไม่มีบ้างครับน้ำน้อยๆนะครับน้ำน้อยๆนะครับต้มให้เดือดนะเปิดไงแม่เจ้าปิดอีกแล้วกดเพลย์แม่งเหมือนเทปมันต้องมีเพลย์ด้วย
อันนี้ร้อนเร็วมากเลย เราจะเริ่มปรุงโดยการใช้ อันนี้คือเดือดแล้ว คือเราต้องทำให้น้ำเดือดเพื่อความปลอดภัย ไม่ใช่เอาน้ำมาปุ๊บแล้วเราก็มาใช้เลยไม่ใช่ แล้วก็ผักที่เราจะทานเนี่ยสดก็ดีครับ แต่เวลาสดบางทีมันอาจจะมีพวกเชื้อโรคหรือว่าไข่พยาธิดังนั้นต้องผ่านความร้อนหน่อยนะ ใส่นิดนึงแล้วเราก็จะใช้พริกป่นน้ำตาลข้าวคั่วทีนี้มันจะต้องปรุงโดยใช้ คือเปิดให้กูด้วย ขอบคุณ พี่อามน่ารักว่ะ ใส่ความเค็มลงไปนะ อันนี้เราใช้เป็นวิธีตวงแบบครัวฝรั่งเล็กน้อยนะครับ ทุกอย่าง1 1 1อันนี้คืออะไรวะ นี่คืออะไรมะขาม แล้วก็ใส่น้ำ บอกว่าให้ใส่ซาวตลกเสือกใส่จามลงไปด้วย แล้วประเสริฐศรีอะที่เนี่ยน้องๆที่ร้านที่น้องๆที่บริษัทน่ารักครับปลาร้าเนี่ยคือของเขาก็เข้มนะ แต่ว่าเราชอบสูตรที่มันแบบใส่ปลาร้าเยอะหน่อยเอาละกินมาใส่ปลาปุ๊บจบ น้ำยาใหญ่อ่ะ ทำเองกินเองนักเลงพอ บอกเลย ถ้าเป็นภัตตาคารเขาจะต้องมีแบบ มีจานสวยๆแม่นบอก อย่างของเราเนี่ย มีอะไรก็ใช้ไปเลย เราจะมาดูหน้าตากัน ว่า ทีนี้เนี่ย คนเดียวก็ไม่ค่อยเลิศแต่ก่อนให้เขาชิมเนี่ยกูชิมก่อน คือถ้ากินไม่ได้ปุ๊บเราจะได้บอกน้องๆว่า ไม่ต้องกินมาชิม อย่าเวอร์ดิ โถ่เอ้ยกูนึกว่าอร่อยมันยังไงโอเคโอเคไหมให้น้องๆของที่บริษัทน้องพรมาชิมอย่าเวอร์ดิ อย่าทำหน้าเวอร์ดิ เดี๋ยวก็หาว่ารายการเราเฟกหน้าสวยเราสวยอะ อร่อยไหมลืมตัวเอี้ยขอกินด้วยเหรอ มาสิเอามาเอามาOh baby ลองชิม คือก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะ แล้วก็มันจะหอมที่ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วนี่คือคั่วแล้ว แล้วก็ใช้เป็นข้าวเหนียวคั่วนะ แล้วก็ใส่ลงไป มันจะมีความเขาเรียกอะไรนะ ต้องพอดิบพอดีกับเนื้อปลา ส่วนผสมอย่างเมื่อกี้ปลาประมาณ1 กรัมอย่างเงี้ย ก็ใช้ส่วนผสม1 ช้อน 1 ช้อน 1 ช้อน ส่วนปลาร้าเนี่ยเน้นหน่อยสำหรับคนชอบ ช้อน1หรือว่า2 ช้อนก็ได้ แล้วก็ปลาร้าอย่างที่บอกตั้งแต่หลายๆเทปแล้วนะ อันนี้เครื่องของเขาเนี่ยคือมีการผ่านการต้มแล้วมันปลอดภัย แล้วกลิ่นเขาหอมมากจริงๆ วันนี้คงจะต้องติ้งตึ้งอะไรนี่โอ้โหแม่งไม่ติ้งให้เลย ต้องใช้วิธีการแก้ไข แต่ว่าทุกอย่างคือได้เพราะว่าเป้าหมายคือได้ทำสลิดด็อกให้น้องๆได้ทานวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทางบริษัทด้วยนะ ที่เปิดโอกาสให้มาทำเป็นครัวนอกสถานที่แบบนี้ เทปหน้าเจอกันกับ Make It Easy